ปุกนิกนิวส์รายงานประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียกล่าวในการให้สัมภาษณ์กับดามิทรีคิเชเลฟผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์รอสเซียสื่อของรัฐว่ายังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้อาวุธนิวเคลียร์ใดๆในปฏิบัติการทางทหารพิเศษของรัสเซียในยูเครนการออกมากล่าวข้างต้นมีขึ้นระหว่างที่ประธานาธิบดีปูตินให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์รอสเซียที่ตั้งคำถามว่ารัสเซียพร้อมทำสงครามนิวเคลียร์หรือไม่บทสัมภาษณ์ดังกล่าวเพิ่งเผยแพร่ในวันนี้ว่ารัสเซียพร้อมที่จะทำสงครามนิวเคลียร์หากอธิปไตยของชาติโดนคุกคามขณะเดียวกันก็ย้ำว่ามอสโกไม่มีแผนแทรกแซงศึกเลือกตั้งในสหรัฐและพร้อมที่จะทำงานร่วมกับผู้นำชาวอเมริกันเลือกมาไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามปูตินเผยว่าเราไม่เคยแทรกแซงการเลือกตั้งที่ไหนไม่ว่าจะในรูปแบบใดและอย่างที่ตนเคยพูดหลายครั้งแล้วว่ารัสเซียยินดีทำงานร่วมกับผู้นำคนไหนก็ได้ที่ชาวอเมริกันไว้วางใจเลือกมาสงครามในยูเครนและข้อกล่าวหาจากสหรัฐที่ว่ารัสเซียมีแผนส่งอาวุธนิวเคลียร์ขึ้นไปประจำการในอวกาศทำให้ความสัมพันธ์ของสองมหาอำนาจเข้าสู่จุดวิกฤตหนักสุดในยุคหลังสงครามเย็นระหว่างสัมภาษณ์ปูตินยังกล่าวด้วยว่ารัสเซียพร้อมที่จะนำอาวุธนิวเคลียร์ออกมาใช้หากอธิปไตยของประเทศถูกคุกคามในมุมมองด้านเทคนิคการทหารแน่นอนว่าเราพร้อมปูตินยังได้ฝากคำเตือนไกลๆว่ารัฐบาลสหรัฐย่อมรู้ดีว่าการส่งทหารอเมริกันเข้ามาในดินแดนของรัสเซียหรือยูเครนก็ตามจะถูกมองว่าเป็นการแทรกแซงในมุมมองของมอสโกปูตินบอกว่าพวกเขามีผู้เชี่ยวชาญเหลือเฟือในด้านความสัมพันธ์รัสเซียอเมริกันและการอดกลั้นทางยุทธศาสตร์ดังนั้นตนคิดว่าเรายังไม่มีปัจจัยอะไรที่จะเร่งเร้าไปสู่สิ่งนั้นซึ่งในที่นี้หมายถึงการเผชิญหน้าด้วยนิวเคลียร์แต่เราก็พร้อมเสมอปูตินยังกล่าวย้ำอีกว่าเงื่อนไขและบริบทต่างๆที่จะนำไปสู่การใช้อาวุธนิวเคลียร์ถูกระบุเอาไว้ในหลักการด้านนิวเคลียร์ของทำเนียบเครมลินอยู่แล้วอาวุธมีไว้ก็เพื่อใช้เรามีหลักการของเราอยู่และหากสหรัฐทำการทดลองนิวเคลียร์รัสเซียก็อาจจะทำบ้างเช่นกันแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องจำเป็นและเป็นสิ่งที่เรายังต้องคิดทบทวนทว่ารัสเซียก็ไม่ปิดโอกาสที่จะทำแบบเดียวกันอย่างไรก็ดีปูตินระบุว่าที่ผ่านมารัสเซียยังไม่เคยเผชิญสถานการณ์ที่ทำให้จำเป็นต้องนำอาวุธนิวเคลียร์มาใช้ในยูเครนทำไมเราต้องเอาอาวุธทำลายล้างสูงมาใช้ด้วยไม่เห็นจำเป็นต้องทำแบบนั้นเลยปูตินยังกล่าวด้วยว่าโดนัลด์ทรัมป์ผู้สมัครชิงประธานาธิบดีจากพรรครีพับลิกันโดยบอกว่าครั้งหนึ่งเคยถูกทรัมป์ด่าที่ไปแสดงท่าทีเห็นอกเห็นใจโจไบเดนในปีสุดท้ายที่เขาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีทรัมป์ถามผมว่าคุณอยากให้โจผู้เสื่องซึมชนะอย่างนั้นหรือแล้วหลังจากนั้นตนก็แปลกใจมากที่ทรัมป์ถูกทางการสหรัฐเล่นงานโดยอ้างว่ารัสเซียให้การสนับสนุนเขาซึ่งปูตินกล่าวว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระสุดๆปูตินเคยให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อเดือนที่แล้วว่าเขาอยากให้ไบเดนเป็นประธานาธิบดีมากกว่าทรัมป์เพราะเป็นนักการเมืองที่มีประสบการณ์สูงและเดาพฤติกรรมได้ง่ายกว่า We haven't been intervening in any elections, and as I said, we're going to work with any leader that the American people choose. But what's curious, in the last year of his term as president, Mr. Trump, the current presidential candidate, told me that I sympathized with Biden. That was 4+ years ago. That's what he told me. You won't, I'm quoting directly here, you want Sleeping Joe to win. That's what he told me when he was president. And then, much to my surprise, he was persecuted for, allegedly using some Russian influence to rig his elections. That's, weird. As for the current election situation in the US, I think it's getting less and less civilized right now, and I would like to refrain from any comments in this regard. And I'm absolutely sure, and I think it's obvious to everyone, America's political system now cannot claim to be democratic in all senses of this word. ประธานาธิบดีปูตินยังได้กล่าวถึงสถานการณ์สงครามยูเครนซึ่งยืดเยื้อมานานกว่า2 ปีว่าการที่อีกฝ่ายยกระดับการโจมตีข้ามพรมแดนมายังภาคตะวันตกของรัสเซียในระยะนี้บ่งชี้ความล้มเหลวด้านการสู้รบในแนวหน้าของยูเครน
ซึ่งไม่สามารถบรรลุเป้าหมายใดตามที่รัฐบาลเคียฟเคยประกาศได้เลยปูตินยังกล่าวด้วยว่ารัสเซียมีความพร้อมรบอย่างเต็มที่ในการทำสงครามนิวเคลียร์แต่ขณะนี้ยังไม่มีสิ่งใดที่จะเป็นปัจจัยเร่งให้ต้องทำสงครามนิวเคลียร์ดังกล่าว Nevertheless, the main goal, I haven't doubt in this regard, was, well, if not to prevent the presidential elections from happening in Russia, at least to interfere with holding the presidential election with the expression of the people's will. Secondly, the information campaign, something that I've mentioned. And thirdly, if they succeeded somehow, they would have a chance, they would have a trump card in the potential future negotiations. For example, we are giving you back this and you're giving us back that. สำนักอำนวยการข่าวกรองแห่งชาติของสหรัฐหรือ ODNI เปิดเผยถึงผลการประเมินเกี่ยวกับเรื่องภัยคุกคามในปี 2024 ที่นำเสนอต่อรัฐสภาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยการศึกษานี้เป็นการสะท้อนข้อมูลจาก CIA และหน่วยข่าวกรองอื่นๆอีก 17 หน่วยที่ตัดเกรดกองทัพรัสเซียต่ำกว่าเกณฑ์ที่เคยได้มีการคำนวณกันไว้ก่อนหน้านี้และสรุปได้ว่ารัสเซียกำลังพยายามหลีกเลี่ยงความขัดแย้งทางทหารโดยตรงกับนาโตและมีการปรับนโยบายเพื่อหลีกเลี่ยงสงครามโลกด้วยรายงานระบุว่ารัสเซียยังคงเป็นศัตรูและมีความสามารถในหลากหลายขอบเขตและพยายามที่จะแสดงให้เห็นว่ากำลังปกป้องผลประโยชน์ของตนเองแต่ก็บ่อนทำลายสหรัฐและชาติตะวันตกอย่างไรก็ดีความขัดแย้งในยูเครนก็ยังได้สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงต่อรัสเซียเช่นกันและทำให้พันธมิตรเข้มแข็งขึ้นแต่การที่รัสเซียกับจีนอิหร่านและเกาหลีเหนือพยายามกระชับความสัมพันธ์กันเพื่อสนับสนุนด้านกลาโหมและเศรษฐกิจก็ถือเป็นความท้าทายที่สำคัญสำหรับชาติตะวันตกและพันธมิตรด้วยรายงานยังระบุอีกว่าประธานาธิบดีปูตินน่าจะเชื่อว่ายุทธศาสตร์ของตัวเองในยูเครนกำลังประสบผลสำเร็จและความช่วยเหลือจากตะวันตกที่มีต่อยูเครนจะลดลงซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะสงครามอิสราเอลและฮามาสด้วยทั้งนี้หน่วยข่าวกรองสหรัฐยอมรับว่ากองกำลังรัสเซียกำลังขยายสมรภูมิรบเข้าไปในอดีตสาธารณรัฐโซเวียตตั้งแต่ปลายปีที่แล้วและกำลังได้รับประโยชน์จากความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของความช่วยเหลือทางทหารของชาติตะวันตกเนื่องจากพันธมิตรเช่นสหรัฐก็หมดเงินทุนสนับสนุนยูเครนไปแล้วกว่า$100,000,000ด้านนายวิลเลียมเบิร์นส์ผู้อำนวยการ CIA กล่าวกับสมาชิกหน่วยข่าวกรองในคณะกรรมการวุฒิสภาสหรัฐว่าสหรัฐกำลังยืนอยู่บนทางแยกที่สำคัญอย่างยิ่งในแง่ของการให้ทุนสนับสนุนยูเครนทำสงครามกับรัสเซียต่อหรือไม่โดยหากมีความช่วยเหลือเพิ่มเติมยูเครนก็สามารถรักษาแนวหน้าของตนเองไว้ได้และอาจจะโจมตีลึกเข้าไปถึงไครเมียพร้อมกับมุ่งเป้าไปที่กองเรือทะเลดำของรัสเซียต่อไปในช่วงต้นของปี 2025 อีกด้วยแต่หากไม่มีความช่วยเหลือเพิ่มเติมในปี 2024 เราก็จะได้เห็นสถานการณ์แบบในอัฟดิฟกากันมากขึ้นซึ่งสำหรับตนแล้วนั่นดูเหมือนว่าจะเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่และจะเป็นประวัติศาสตร์สำหรับสหรัฐสืบไปวิลเลียมเบิร์นส์ยังกล่าวอีกว่ายูเครนจะเข้าสู่การเจรจาเงื่อนไขที่เป็นไปตามรัสเซียกำหนดหากไม่มีความช่วยเหลือจากสหรัฐเพิ่มเติมภายใน1 ปีจากนั้นประธานาธิบดีปูตินจะเข้าสู่การเจรจาและเขาก็จะสามารถกำหนดเงื่อนไขได้เองนี่คืออนาคตที่ยูเครนจะต้องเจอได้อีก1 ปีนับจากนี้จากข้อมูลของเบิร์นส์การขาดความช่วยเหลือทางทหารครั้งใหม่จะนำไปสู่การล่าถอยของกองทัพยูเครนครั้งใหญ่และจะทำให้ยูเครนสูญเสียดินแดนเพิ่มขึ้นไม่มีหนทางอื่นยูเครนต้องรีบตัดสินใจเบิร์นส์อ้างว่าเป้าหมายของรัสเซียคือการพิชิตยูเครนขณะที่สหรัฐต้องการให้ยูเครนเป็นประเทศอิสระที่มีอธิปไตยที่เข้มแข็งซึ่งท่อสมออยู่ในพันธมิตรชาติตะวันตกทั้งนี้รัสเซียเคยกล่าวไว้ว่าเป้าหมายที่ระบุไว้ของมอสโกก็คือเพื่อให้แน่ใจว่ายูเครนมีความเป็นกลางทางการทหารควบคุมอิทธิพลของกลุ่มชาตินิยมหัวรุนแรงที่มีต่อนโยบายของเคียฟและหยุดการเลือกปฏิบัติต่อชนกลุ่มน้อยชาวรัสเซียโดยถือว่ารัฐบาลปัจจุบันเป็นเบี้ยของสหรัฐและพันธมิตรซึ่งใช้ยูเครนเพื่อควบคุมและทำลายรัสเซียทหารยูเครนกำลังถูกสังเวยเพื่อผลประโยชน์ของชาติตะวันตกมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ